ปัจจุบันร่างกายของเราได้เจอกับมลภาวะต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตประจำวันซึ่งร่างกายของเราก็มีกลไกในการกำจัดสารพิษผ่านทางระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบทางเดินหายใจระบบปัสสาวะรวมไปถึงตับที่นับเป็นอวัยวะสำคัญในการกำจัดของเสียออกจากร่างกายนอกจากมลพิษด้านนอกแล้วหลายคนอาจจะเกิดความกังวลเกี่ยวกับสารประหลอดที่ถูกผสมอยู่ในอะมัลกัมที่ใช้ในการอุดฟันว่ามีผลทำให้ร่างกายได้รับโลหะหนักมากเกินไปหรือเปล่าวันนี้มาฟังแพทย์หญิงจิราถาวรประดิษฐ์แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและทันตแพทย์กิติพงษ์บูรณโสพลทันตแพทย์เฉพาะทางด้านทันตกรรมบูรณะและทันตกรรมตกแต่งไขข้อข้องใจกันค่ะแพทย์หญิงจิราถาวรประดิษฐ์แพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยประจำศูนย์ Regenerative Clinic ทันตแพทย์กิติพงษ์บูรณโสพลทันตแพทย์เฉพาะทางทันตกรรมบูรณะและทันตกรรมตกแต่ง BWC Dental Clinic ครับจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยค่ะจะสามารถขับของเสียได้เองตามธรรมชาติในกรณีที่สารพิษต่างๆเข้ามาในร่างกายในปริมาณที่ไม่สูงเกินไปนะคะหมอเน้นคำว่าไม่สูงเกินไปเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สูงเกินไปก็จะทำให้ก่อให้เกิดภาวะเป็นโรคโดยขั้นตอนแรกที่ร่างกายเราเนี่ยในกระบวนการการป้องกันเริ่มตั้งแต่ทางปอดนะคะคือเราหายใจเข้าหายใจออกปอดเรามีการขับของเสียออกทางผิวหนังที่ขับออกมาทางเหงื่อและกลไกที่สำคัญที่สุดคือตับนะคะตัวตับนี้เองเนี่ยค่ะอาจารย์เขาจะเป็นตัวที่เมื่อไหร่ที่มีของเสียสารพิษหรือจากอาหารการกินเข้ามาหรือแม้แต่ของเสียที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยค่ะตัวตับจะมีกลไกที่มีความสำคัญมากที่ช่วยทำให้ของเสียที่ไม่ละลายในน้ำหรือของเสียที่มีความเป็นพิษอย่างรุนแรงเนี่ยมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงของเสียตรงนั้นเนี่ยเพื่อขับออกทางไตและทางลำไส้ใหญ่นะคะสิ่งสำคัญตรงนี้เองเนี่ยในการอยู่ในภาวะแวดล้อมที่มีสารปนเปื้อนมากขึ้นหมออยากให้เราเนี่ยช่วยตับทำงานสักนิดหนึ่งเนื่องมาจากว่าพอวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ลงไปที่ลึกขึ้นเนี่ยเราทราบว่าในกลไกการทำงานของตับเองเนี่ยค่ะมีความจำเป็นจะต้องใช้วิตามินเกลือแร่อะมิโนแอซิดหลายชนิดเพื่อช่วยทำให้ตับทำงานได้ดีขึ้นนะคะซึ่งสารอาหารเหล่านี้เองเนี่ยก็ได้มาจากหลายทางโดยที่ทางสำคัญที่สุดคือการกินนะคะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือโปรตีนที่เพียงพอเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราสร้างสารต่างๆออกมาเพื่อทำให้ของเสียนั้นไม่เป็นอันตรายกับร่างกายและขับถ่ายเป็นปกติด้วยมีประเด็นหนึ่งค่ะคือคนไข้ของหมอหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลในเรื่องของสารพิษประหลอดที่ปกติเราทราบกันดีว่ามันมีอันตรายกับร่างกายเป็นอย่างมากหมอทราบมาว่าวัสดุที่สำคัญอย่างหนึ่งในทันตกรรมเองเนี่ยที่ใช้ในการอุดฟันมีส่วนประกอบของสารประหลอดด้วยมีอันตรายอะไรไหมคะอันนั้นที่หมอจอยพูดถึงนี่เราเรียกว่าเป็นอะมันกัมครับอะมันกัมเนี่ยจะเป็นอะลอยกับประหลอดมาผสมกันแล้วปล่อยให้เซตในช่องปากเราใช้ตัวอะมันกัมเพราะว่ามันมีความแข็งแรงพอที่เราจะทนกับแรงบดเคี้ยวได้มากนะครับแล้วก็เป็นวัสดุที่เราใช้มานานและตั้ง30 ปีขึ้นไปแล้วนะครับหลังๆเนี่ยพอคุณหมอจอยสามารถตรวจพบโลหะหนักในกระแสเลือดได้มากขึ้นอะมันกัมก็เลยตกเป็นจำเลยว่าเป็นสาเหตุของสารประหลอดที่อยู่ในกระแสเลือดแต่จริงๆแล้วผมว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุอื่นๆด้วยใช่ไหมครับเช่นปลาหรืออาหารการกินทั้งหลายใช่ค่ะเนื่องจากว่าในธรรมชาติตอนนี้มีการปนเปื้อนของประหลอดอยู่พอสมควรนะคะทั้งในปลาทะเลหรือว่าผลิตภัณฑ์หลายชนิดซึ่งปัจจุบันก็มีการรณรงค์เพื่อลดการใช้สารประหลอดอยู่แต่อาจารย์คะมีคนไข้หลายคนที่มีความกังวลที่อยากจะเอาตัวอะมันกัมออกตรงนี้เองเนี่ยสามารถทำได้ไหมคะอาจารย์ก็สามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าปัญหาของอะมันกัมกับสารประหลอดในอะมันกัมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีใน2ช่วงเวลาเท่านั้นคือช่วงเวลาที่เราผสมอะมันกัมเสร็จใหม่ๆและกำลังจะอุดไปในช่องปากกับช่วงเวลาที่เราจะลื้ออะมันกัมออกอันนี้อะมันกัมที่มันเซตเป็นในช่องปากแล้วเนี่ยจริงๆไม่ได้มีสารประหลอดหลุดรอดออกมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องกังวลก็คือช่วงที่เขาใส่เข้าไปใหม่ๆก็คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของทันตแพทย์ที่จะควบคุมให้อยู่แล้วนะครับในการไม่ให้มีประหลอดส่วนเกินเหลืออยู่ในช่องปากแต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งอาจจะพลาดกันไปก็คือเรื่องของการลื้ออะมันกัมออกขณะที่เราลื้อเนี่ยบางทีมันจะมีความร้อนจากหัวกรอทำให้เกิดไอประหลอดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถจะเซตโปรโตคอลที่มันมีความปลอดภัยสูงสุดสำหรับการลื้ออะมันกัมได้โดยการเริ่มตั้งแต่ใช้หัวกรอใหม่ในการกรอลื้ออะมันกัมนะครับการใส่แผ่นยางกั้นน้ำลายเพื่อไม่ให้เศษอะมันกัมตกเข้าไปในช่องปากเลยนะครับการใช้หลอดดูดน้ำลายกำลังสูงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในช่องปากออกให้หมดรวมถึงการใช้
High Power Vacuum คือเป็น Vacuum อันใหญ่ ๆ เลยนะครับดูดไอประหลอดที่ระเหยออกมาจากช่องปากเนี่ยออกไปก่อนที่คนไข้จะหายใจเข้าไป ร่วมกับการใส่ออกซิเจนให้คนไข้ด้วย เพื่อจะให้คนไข้ไม่ต้องหายใจในสภาพอากาศปกติ ก็คือหายใจจากเพียวออกซิเจนเลย นอกจากนั้นการรื้อที่เราจะป้องกันสภาพแวดล้อมก็คือการใช้อะมันกัมเซปเรเตอร์ในยูนิตทำฟันก็คือเป็นการถ้าเกิดเราลื้อออกมาแล้วก็อะมันกัมดูดเข้าไปในยูนิตทำฟันแล้วเราจะมีตัวเซปเรเตอร์อันนี้ก่อนที่จะปล่อยเข้าสู่สิ่งแวดล้อมโปรโตคอลนี้ป้องกันทั้งจากการเข้าไปทางเดินอาหารทางลมหายใจและธรรมชาติด้วยเลยเหรอคะโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะอาจารย์แล้วทุกคนจะแบ่งยังไงว่าเราควรที่จะทำตามโปรโตคอลไหนคะอาจารย์ในโปรโตคอลแบบนี้ครับจริงๆการลื้ออะมันกัมทุกการลื้ออะมันกัมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้โปรโตคอลนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าอะมันกัมน้อยๆลื้อ1 ซี่ 2 ซี่เนี่ยเราอาจจะใช้บางส่วนของโปรโตคอลเช่นการใส่พันยางกั้นน้ำลายหลอดดูดน้ำลายกำลังสูงการใช้หัวกรองใหม่ก็พอละนะครับแต่ในคนไข้ที่มีความกังวลสูงเช่นคนไข้ที่ตรวจเลือดแล้วเจอโลหะหนักเยอะๆหรือคนไข้ที่เป็นคุณแม่ให้นมบุตรหรือคุณแม่ตั้งครรภ์ซึ่งมันมีโอกาสที่จะผ่านประหลอดเนี่ยจะผ่านลกไปสู่ลูกได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนไข้ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้การเซตการลื้ออะมันกัมด้วยโปรโตคอลที่มีความปลอดภัยสูงสุดก็น่าจะเป็นสิ่งจำเป็นค่ะแล้วในกรณีที่หลายคนเองเนี่ยกังวลในเรื่องของความสวยงามเนี่ยค่ะอาจารย์คิดว่าสามารถทำได้ที่รื้อเปลี่ยนจากอะมันกัมเป็นสารอุดฟันที่มีสีเหมือนฟันไหมคะไม่มีปัญหาครับซึ่งหลังๆนี้เราเจอคนไข้ที่รื้ออะมันกัมเปลี่ยนเป็นสีเหมือนฟันได้บ่อยๆเลยตอนแรกคนไข้จะกังวลมาก่อนว่าอะมันกัมจะรื้อแล้วอุดด้วยสีเหมือนฟันจะคงทนไหมแต่ผมให้ความมั่นใจได้เลยว่าวัสดุสีเหมือนฟันในปัจจุบันสามารถอุดในฟันหลังได้ครับค่ะสามารถติดตามคลิปและเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดีได้ในตอนถัดไปค่ะ